วัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราจะไปเวียงกุมกามนะครับในตอนที่2นะครับวันนี้ไปสุดกันที่วัดเจดีย์เหลี่ยมนะครับตามแผนที่นะครับตัวไปเลยครับวันนี้ไปกะโกตีโวโกครับจากคราวที่แล้วนะครับเราไปตามถนนนะครับเลี้ยวขวาแต่คราวนี้เราจะไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับมันจะมีทางเลี้ยวซ้ายจะดูตามแผนที่ก็ได้ครับไปสักน้อยนะครับเนาะมาสักกำหนึ่งเลี้ยวซ้ายมาได้สักกำหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นว่าทางด้านอันขวามือของเรานี่นะครับเนาะมันจะมีอันหัวน้อยๆนะครับแล้วก็มีกลุ่มโบราณสถานนะครับอยู่นะครับเนาะเราลองไปดูว่าเป็นอะไรอย่างนะครับตัดนี่นะครับเปิ่นก็ฮ้องว่าอันกู่ป้าดอมนี่นะครับนะกู่ป้าดอม ชื่อก็แปลกดีนะครับเป็นอันกลุ่มโบราณสถานซึ่งมีพื้นที่กว้างพอสมควรนะครับแล้วก็มีซากโบราณสถานค่อนข้างนักนะครับเนาะมีเป็นอันพื้นเป็นของวิหารของศาลาอย่างเงี้ยครับค่อนข้างนักเลยนะครับเนาะตอนนี้อันที่ชื่อว่ากู่ป้าดอมนี่นะครับมันก็เป็นชื่อที่ตั้งกันใหม่นะครับอันชื่อแท้ๆนี่บ่ฮู้เหมือนกันว่าอันมันเป็นชื่ออะไรอย่างนี้นะครับเนาะแต่ว่าทางนี้มันก็ถ้าเจ้าของที่ดินก็อย่างไรบ่ฮู้นะผมก็บ่ฮู้เหมือนกันนะครับคนไทยชื่อป้าดอมนี่นะครับเราก็เลยเรียกว่ากู่ป้าดอมนี่นะครับวันนี้นะครับวันที่เฮามานี่นะครับมันก็เป็นช่วงกลางฤดูฝนเลยนะครับฝนตกฝนห้ามตึงวันนะครับก็ทำให้อันโบราณสถานหมู่นี้นะครับมีน้ำขังอยู่นะเป็นบวกเลยนะเป็นบวกเป็นหนองอันนี้ก็บ่ฮู้ยาใดนะครับเพราะว่าพื้นเดิมมันอยู่ต่ำนะครับเนาะมีทางเตียวลงไปแต่ก็เตียวบ่ได้นะครับเนาะอันนี้ถ้าว่าเป็นปกตินะครับเป็นหน้าอื่นๆหน้าหนาวหน้าร้อนเนี่ยนะครับก็เตียวลงไปได้นะครับที่นี่เนาะแต่พอเป็นหน้าฝนนี่มันเป็นทางต่ำลงไปนะครับมันก็น้ำหมูจะไปไหนเลยมาค่อนกันเป็นบวกเนาะอันนี้เราจะเห็นว่ามีซากวิหารหรือว่าซากพระเจดีย์เนี่ยอยู่ในกำแพงแก้วแหบจันหนึ่งนะครับเนาะแสดงว่าอันบริเวณนี้นะครับมี2จันแล้วก็ความสำคัญของที่นี่นะครับคือเปิ่นไปขุดเจอนะครับขุดเจออันมังกรเป็น5วันใดนะครับเป็นมังกรหรือว่าไอตัวเฮลาหรือว่าตัวมอมบ้านเฮานะครับกาบหัวมังกรนะครับอันนี้ก็เลยทำให้สันนิษฐานว่าเฮานี่น่าจะเกี่ยวข้องกับเมืองจีนได้นะครับเนาะเฮาก็ไปกันต่อตามถนนนะครับไปได้สักหน่อยก็จะมีทางแยกนะครับจะมีทางแยกให้เฮาอันเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับเราบ่เลี้ยวขวาเนาะเราเลี้ยวไปทางซ้ายไปสักหน่อยนี่มันก็จะมีอันน้ำคือนะครับมีห้องน้ำคูน้ำคือนะอยู่ทางขวามือน้อยๆนะครับเป็นรางน้ำนะมาได้สัก 2-300 เมตรนี่เราก็จะเจอป้ายนะครับเนาะเลี้ยวขวามาก็จะเจอป้ายนะครับว่าจะมีกลุ่มโบราณสถาน 2-3 ที่นะครับอยู่ในบริเวณนี้นะครับจากเลี้ยวขวาเข้ามาเนี่ยจุดแรกที่เราเข้ามานะขวามือนี่ก็จะมีพระเจดีย์โบราณนะครับเนาะตั้งอยู่ก็จัดงามนะครับพระธาตุองค์นี้นะครับเนาะเด่นชัดเลยยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีนะครับเนาะตั้งองค์จัดดีนะครับเราก็จะเห็นว่ามีลักษณะเป็นพระธาตุหรือพระเจดีย์ทรงปราสาทนะครับแล้วก็มีซุ้มอยู่4ด้านเหมือนหลายๆวัดหลายๆที่ในปัจจุบันนี่นะครับเนาะมีซุ้มอยู่4ด้านเป็นทรงของล้านนาเฮานะครับจัดงามครับตั้งหิมตั้งข้างตั้งหน้าอย่างนี้นะครับเปิ้นก็มีป้ายนะครับมีป้ายบอกประวัติของวัดของอะไรอย่างที่นี่นะครับว่าเป็นอะไรอย่างนี้นะครับมีประวัติถึงภาษาไทยภาษาฝรั่งนะครับเนาะฝรั่งมั่งค่าคนต่างชาติก็มาดูได้เดี๋ยวนี้เตียวไปตังวันออกสักหน่อยนะครับก็จะมีอันเสานะครับเป็นเสาแล้วก็มีจ้างอยู่ตรงลุ่มเนี่ยเนาะมันก็จะมีป้ายบอกว่าเป็นวัดปู่เปี้ยเองนะครับปู่เปี้ยนี่ถ้าจะ
บ้านเฮานี่โคนเปี้ยนี่โคนค่อยง่อยเปี้ยเสียขาอย่างงี้นะ บ่ค่อยมีแห้งอย่างนี้กันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นวัดชื่อว่าวัดปู่เปี้ยนะครับวัดนี้ก็ยังคงสภาพที่จัดงามนะครับยังค่อนข้างสมบูรณ์ว่าอันเถอะถึงพระวิหารพระเจดีย์พระอุโบสถอย่างนี้นะครับอยู่ในบริเวณเดียวกันครับเราลองเตียวขึ้นไปกอยนะครับบนสิ่งก่อสร้างหรืออันพระวิหารนี่นะครับจะเห็นว่ามันมีเหมือนมีซุ้มอยู่ตรงหน้านะครับแล้วก็เข้ามาก็มีพื้นที่นะครับก่อนจะขึ้นพระวิหารเนี่ยจะเอาไว้เนี่ยจะได้หนอพื้นที่นี้เอาไว้ถอดเกิบก็จะได้ ตอนนี้เวลาจะขึ้นพระวิหารนะครับจะขึ้นไป2 ชั้นนะครับเนาะมีขั้นใดขึ้น2 ชั้นพื้นพระวิหารเนี่ยจะเห็นว่าถูกยกระดับให้สูงกว่าระดับดินพอสมควรอันนี้ก็แสดงว่าพื้นที่แถวนี้นี่อาจจะเคยถูกน้ำท่วมกันอย่างนี้นะครับเนาะก็เลยทำให้พระวิหารนี่สูงไว้นะครับในวิหารก็มีแนวเสาถึง2 ด้านนะครับเป็นเสาแล้วก็มีแท่นแก้วสำหรับตั้งพระประธานนะครับค่อนข้างสูงเลยกำเดียวนะครับเนาะจากตัดนี้นะครับเฮากอยไปทางขวามือเนาะเราก็จะหันว่ามีพระโบสถนะครับมีโบสถน้อยๆอยู่แอมข้างนะครับแต่ว่าอยู่ต่ำกว่าวิหารลงไปนะครับมันก็แปลว่าทำวิหารสูงนี่เพื่อว่าหนีน้ำนี่อย่างทำโบสถต่ำกว่าหมูเนาะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับนะเพื่อนอาจจะยังประทานมึงเดืออย่างไรหมูนอตอนนั้น เราก็ไปต่อครับเตียวลงขั้นใดมานะครับเนาะเราก็มาดูอันพระธาตุนะครับดูพระเจดีย์เนาะเตียวมาตั้งหลังนะครับจะเห็นว่าอันตั้งหลังพระวิหารนี่ก็จะมีซุ้มสำหรับอันตั้งพระพุทธรูปนะครับแล้วก็มีพระธาตุเนี่ยอยู่หลังพระวิหารอันนี้มันเป็นฮีตนะครับหรือเป็นจารีตหรือว่าเป็นแบบแผนของการสร้างวัดของตังล้านนาเฮานะครับมักจะนิยมสร้างอย่างเงี้ยครับมีพระธาตุหรือพระเจดีย์อยู่หลังพระวิหารแห่งกรรมอย่างนี้นะครับวันนี้พระธาตุเนี่ยหรือพระอันเจดีย์เนี่ยครับก็ยังมีซุ้มที่มีลวดลายปูนปั้นจัดงามนะครับนับว่าเป็นแบบอย่างสำหรับช่างรุ่นต่อไปก็ได้นะครับเขาเตียวมาโดยรอบก็จะเห็นว่าพื้นที่อยู่ด้วยกันนะครับเนาะไปกันต่อครับจากวัดปูเปียเนี่ยนะครับเราไปแหมสักหน่อยนะครับเนาะตามถนนตามทางไปในแหมสัก100 กว่าเมตร200 เมตรนะประมาณนั้นนะครับเนาะบักไก่กันตะไดครับก็จะเห็นว่ามีทางแยกซ้ายนะครับแล้วตัดหัวโค้งในหัวมุมเนี่ยครับก็จะมีป้ายนะครับมีป้ายบอกว่ามีโบราณสถานแห่ง2 ที่ในนี่นะครับคือเป็นวัดนานจ้างกับวัดอีกก้างนะครับอยู่2 วัดนะครับในนี่เขาก็เข้าไปนะครับเข้าไปตามถนนตอนนี้เขาจะไปวัดอันสัก100 เมตรนะครับไปวัดนานจ้างก่อนเนาะเข้ามานะครับเปิ่นก็จะมีซุ้มมีอะไรอย่างนะครับแล้วก็มีเสาบอกว่าเนี่ยเป็นวัดนานจ้างนี่นะครับเนาะอันชื่อนี้ก็ถ้าจะมาที่ลุนนะครับตามเจ้าของที่ก็ว่าจะได้ก็บ่ฮู้นะครับเนาะอันชื่อเก่าชื่อเกี้ยเนี่ยก็บ่ฮู้กันจักโคนเพราะมันเมินล้ำนะครับเนาะอันที่นี่ก็ค่อนข้างมีความสำคัญของการสำรวจทางโบราณคดีนะครับเนาะเพราะว่าตามประวัติเพิ่นบอกว่าที่เนี่ยเราจะหันตะกอนดินทับถมนะเป็นตะกอนดินแม่น้ำเนี่ยถ้าเมื่อเรารู้ว่าที่เนี่ยโดนน้ำท่วมอย่างแห้งนะครับเนาะแล้วก็ตะกอนเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงนะครับจะนักที่เตอตะกอนมีนักก็ทำให้เห็นว่าน้ำท่วมอย่างแห้งนะครับหลายเตื้อหลายหนนอกจากตะกอนดินเนี่ยนะครับเพิ่นยังเจออันถ้วยจีนโบราณเป็นของราชสำนักจีนนะครับมาอยู่ที่นี่มาฝังซ่อนไว้นะครับก็แสดงว่าที่นี่ก็ค่อนข้างรุ่งเรืองนะครับเนาะวัดแห่งนี้ก็กว้างใหญ่ถ้าจะมีความสำคัญบ่ใจน้อยเลยนะครับเราก็ลองเตียวเข้าไปดูในวัดนี้ก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยตั้งหน้านี่ก็เป็นประตูโค้งนะครับมีแต่ประตูโค้งถ้ามันเป็นของเก่ายังสมบูรณ์นี่ให้จัดงามนะครับลองเตียวเข้าไปครับได้บรรยากาศเดินย้อนอดีตแตะครับเนาะเตียวเข้ามานะครับเขาก็จะหันว่าประตูโค้งเนี่ยห่างจากพระวิหารนักเกเหมือนกันนะครับค่อนข้างจะห่างแล้วก็มีทางเตียวสื่อมานะอันนี้ก็น่าจะมีความสำคัญทีเดียวนะครับแล้วก็ค่อนข้างกว้างอันนี้เขาก็ขึ้นมาเตียนพระวิหารเนาะก่อนจะขึ้นพระวิหารนะครับ
เราก็จะเห็นว่าโหทางข้างนี่นะครับยังปรากฏลวดลายเนาะยังมีลวดลายปูนปั้นอะไรอย่างสักน้อยนะครับพอเป็นเชื้อเป็นแนว ไว้ให้เราได้ศึกษานะครับแล้วก็จะเห็นว่าร่องรอยอย่างเช่นอันขั้นไดนาคเนี่ยนะครับขั้นไดนาคขึ้นไปทางบนนั่นนะครับก็จะเห็นว่าฮาวบันไดเปิ้นมีวิธีการแปลงเอาเศษบดินกี้อย่างเนี้ยมายัดทางในอย่างเนี้ยเป็นวิธีการของคนบักเก่านะครับพื้นก็ปูด้วยอิฐนะครับแล้วก็ฉาบปูนแหมกำเนาะเพื่อความคงทนลองเตียวขึ้นไปดูครับลองขึ้นไปข้างบนเตียวขึ้นมาทางบนนะครับเราก็จะหันว่าพื้นวิหารนี่ค่อนข้างจะกว้างยาวแล้วก็โดนยกสูงนะครับตรงกลางนี่ก็มีแต้นสำหรับวางอันพระพุทธรูปนะพระประธานนี่ตัวเนาะในวิหารนี่แต้นนี่เพิ่งก็ยาวจัดงามนะครับทำย่อบุมจัดงามแสดงว่าค่อนข้างมีความสำคัญพอสมควรนะครับก็ยังหันร่องรอยของการปั้นปูนทำลวดลายอยู่นะครับเดี๋ยวมากอยนะครับหลังพระวิหารก็จะเป็นนั้นพระธาตุนะครับแล้วก็มีซุ้มเอาไว้อันพระนะครับ4ทิศเนาะเป็นฐานที่เราหันนี่นะครับเนาะเป็นฐานอยู่4ทิศแล้วก็คงมีพระพุทธรูปตั้งอยู่เอาก็ลองเตียวไปนั่นนะครับลองลงไปทางหลังนะครับมันจะมีขั้นใดสำหรับพระนะครับสำหรับตู้เจ้าเนี่ยลงไปเนาะขึ้นลงทางหลังทางนี้นะครับเตียวลงมาเขาก็จะหันว่ามีส่วนของยอดอันพระธาตุนะครับเพิ่นล่มลงมาเพิ่นก็เอาละไว้ท่านนะครับคือหันว่ามันตกมาอยู่อย่างอี้นะครับยอดพระธาตุส่วนอันตรงนี้นะครับก็เป็นองค์พระธาตุแล้วก็มีแต้นซุ้มนะครับแต้นซุ้มพระประจำทิศ4ทิศแล้วก็จะหันว่าตรงมุมพระธาตุนี่ก็จะมีอันองค์พระธาตุบริวารน้อยๆนะครับเจดีย์บริวารน้อยๆอยู่4ทิศนะครับก็เป็นฮีตอย่างหนึ่งเนาะในการทำพระธาตุของบ้านเฮาตอนนี้มากอยตั้งข้างนี่ครับมีอาคารอื่นๆเห็นจัดนักนะครับผมก็บ่ฮู้ว่าเป็นอาคารอะไรอย่างเนาะเตียวขึ้นมานะครับเตียวขึ้นมากอยด้วยกันครับโอ้ได้บรรยากาศย้อนอดีตไปหลายร้อยปี ก็จะเห็นว่าด้านบนเนี่ยมีแต้นอะไรอย่างก็ยังเดาบักให้ออกนะครับว่าแต้นนี่จะเป็นอะไรอย่างหนอจะเป็นแต้นแปลงขึ้นมาเป็นซุ้มกะว่าเป็นอะไรอย่างนี้ก็บ่ฮู้เหมือนกันเลยบ่ฮู้จะเดาว่าเป็นอะไรอย่างอาจจะเดาว่าอันนี้อาจจะเป็นหอไตก็ได้เนาะถ้าจะเดาแล้วข้างๆปุ้นก็เป็นโบสถ์นี่นะครับแล้วเขาก็ดูพอสมควรครับเขาก็ออกจากอันวัดนี่เห็นกรรมนะครับเตียวกายนะครับนะกายประตูโค้งก็ไม่ให้ได้บรรยากาศย้อนยุคปิกมายุคปัจจุบันเห็นเตียงนะครับเนาะจากจุดนี้นะครับวัดอันนันจ้างเนี่ยครับเขาก็ย้อนปีคืนนะครับก็ย้อนปีคืนมาอยู่ซ้ายมือก็จะหันว่ามีวัดนะครับวัดอีก้างนะครับเพราะว่าอีก้างนี่กันเนาะก้างนี่ก็เป็นอันเป็นอย่างบางข้างชะนีอะไรเนาะเป็นหมู่อย่างอันนะเพราะอย่างบอกอย่างก้างไอ้สมัยก่อนว่าอันนะครับเนาะก็อาจจะเป็นชื่อมาจากอันก็ได้อาจจะมีก้างอยู่นักกับหู้ในกับหู้นะครับแต่ว่าวัดอันนี้นะครับเป็นวัดที่ใหญ่วัดหนึ่งนะครับแล้วก็ยังคงสภาพของอันโบราณสถานไว้ได้ค่อนข้างดีนะครับใหญ่บ่ใหญ่เฮามากอยนะครับลองเตียวขึ้นมาเนาะเตียวขึ้นวิหารมานะครับก้อยๆเตียวขึ้นมาเนอะคนเฒ่าคนแก่หัวเข่าบดีเตียวมาครับเราก็จะเห็นว่าเราลองดูแถวนะครับดูจากแถวอันเสาเนี่ยจะเห็นว่าเสาเนี่ยมีนักขนาดน่าเป็นหลายต้นนะครับมีนักแก่เป็น10มูลค่า10ปลายนะครับก็จะเห็นว่ามันใหญ่นะครับแสดงว่าวิหารหลังนี้ตึงใหญ่ตึงยาวเลยนะครับเนาะนี่วิหารแล้วก็พระธาตุนี่นะครับก็อยู่ในบริเวณพื้นที่กำแพงเดียวกันนะครับเป็นกำแพงแก้วเดียวกันนะปืนยกสูงขึ้นมาเหมือนกันเราลองมากอยนะครับอันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับทางขึ้นทางข้างนะเพื่อที่จะไปที่อันพระธาตุนะครับซึ่งปืนเนี่ยถูกยกสูงขึ้นมานะครับอยู่ในระดับเดียวกับของอันพระวิหารนะครับพระธาตุกับพระวิหารเป็นปืนที่ถูกยกมาอยู่ในกำแพงแก้วเดียวกันนี่นะครับอันนี้ก็เป็นแฮมแบบหนึ่งของอันฮีทล้านนาเฮานะครับนะแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าอันถ้าจะเป็นเพราะว่าน้ำมันท่วมเจือนะครับเปิ้นก็เลยทำยกสูงขึ้นมาหรืออย่างใด หรือว่าถือว่าอันนี้เป็นเขตของอันพุทธาวาสก็จะได้นะครับเปิ้นถึงเอามาอยู่ในกำแพงแก้วเดียวกันอาจจะเป็นประมาณอย่างอันนะครับ
ส่วนตัวองค์พระธาตุนี่ก็เป็นทรงปราสาทนะครับเหมือนกันนะครับแต่ว่าบ่มีซุ้ม4ด้านนะครับมีแท่นวางพระเจ้า4ด้าน4ทิศเหมือนกับอันจุดอื่นๆนะครับมันร่วมสมัยกันนะเพราะฉะนั้นความนิยมในการแปลงในการสร้างก็จะเหมือนกันครับหลังวิหารเนี่ยก็จะมีอันเป็นวิหารน้อยๆนะครับเป็นมุงหลังคาออกมามีพระมาตั้งตัดนี้นะครับเป็นพระองค์ใหญ่ๆนะก็เหมือนกับว่าพระนี่หันหน้าไปถึงวันออกวันตกอย่างนี้นะครับเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าวัดนี่จะหันหน้าไปทางเหนือก็จะได้เนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับเนาะแต่แน่ๆนะครับวัดนี่ค่อนข้างใหญ่นะครับวัดอีกลางนี่ใหญ่แล้วก็พระธาตุก็ค่อนข้างงามเนาะครับเนาะจากจุดนี้เขาก็ย้อนออกไปกำครับย้อนไปสู่ถนนลักนะครับแล้วก็ไปกันเรื่อยๆครับเนาะไปกันสักหน่อยนะครับสัก100 เมตรนะครับอยู่ซ้ายมือก็จะเห็นว่ามีกลุ่มโบราณสถานห้องว่าวัดธาตุขาวนะครับเนาะมีป้ายบอกประวัติไว้เซตครับถึงภาษาไทยฝรั่งนะครับไปอ่านเอาได้ภาษาฝรั่งก็มีนะครับเนาะใครถนัดภาษาฝรั่งก็ไปอ่านภาษาฝรั่งเอานะครับแต่ที่ชื่อว่าอันเป็นวัดธาตุขาวนี่เพราะว่าตอนเปิ้นขุดค้นใหม่ๆนะครับเปิ้นก็จะเจอพระธาตุนะครับซึ่งอยู่ตั้งหลังนะหรืออันของพระเจดีย์นี่นะครับเป็นสีขาวล้วนเลยนะครับตอนนี้โดนแดดโดนฝนถ้าจะสีถ้าจะเปลี่ยนไปพ่องนะครับเป็นสีบดินกีไปแต่เดิมเนี่ยเป็นสีขาวเลยแล้วก็เจอพระพุทธรูปนะครับพระพุทธรูปเป็นพระประธานอยู่ซึ่งตอนนี้องค์ที่เห็นนั่งอยู่นะครับเป็นองค์ที่แปลงขึ้นมาใหม่นะครับสร้างขึ้นมาใหม่องค์จริงเนี่ยคงจะเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ครับอันนี้ก็เป็นแห่งวัดหนึ่งนะครับที่ก็ตั้งอยู่นะครับน่าจะอยู่นอกเขตนะครับเนาะเราไปต่อครับจากจุดนั้นเราก็มาต่อสักประมาณ100 เมตรได้ครับ100 เมตรนิดหน่อยเนี่ยนะครับมันใกล้ๆกันนะครับก็จะมีทางเลี้ยวเข้าไปทางขวานะครับอันนี้ก็จะเป็นนั้นแยกเข้ามาสู่วัดพระธาตุวัดเจ้าพระธาตุครับเป็นพระองค์ดำนะครับเป็นพระองค์ดำเนื่องจากว่าเราคูดพระสีดำนะครับอันที่ว่าดำนี่อาจจะโดนเผาจนดำก็บุนะครับอันนี้ก็บุเพิ่งก็เดากันไปนะครับเนาะก็จะมีอันบริเวณที่มีพระเจดีย์นะครับหรือพระธาตุนะครับแล้วก็อันมีวิหารมีอะไรอย่างเหมือนกันนะครับเนาะตอนนี้ความแปลกก็คือว่าเราลองเดี่ยวไปกอยนะครับเนาะวิหารหลังนี้นะอันนี้ก็จะได้บุญมาทางข้างนี่อันนี้น่าจะเป็นตรงนี้น่าจะเป็นขั้นใดขึ้นของผู้เจ้านะครับนะที่หันมีแต้นนี่นะผมว่าเดาเอานะครับนะอาจจะเป็นแต้นที่อันสำหรับว่าเป็นที่ตั้งขึ้นของผู้เจ้าอาจจะมีอันขั้นใดเป็นแบบขั้นใดไม้มาปาดเอาบ่ได้ก่อเป็นขั้นใดอันแบบเป็นดินกี้อย่างนี้บ่ได้ก่ออย่างนั้นนะครับนะอาจจะเป็นอย่างนั้นเดานะครับ อันนี้ก็ลองเตียวลงมานะครับเนาะจากที่ตะกี้ตั้งเพก็อันต้องได้เตียวอันศูนย์อันหญ้ามาสักหน่อยเตียวมาสักหน่อยเขาก็จะหันว่ามีอันต่างขึ้นนะครับเป็นขั้นใดขึ้นตั้งหน้าวิหารอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเขาขึ้นมาก็มันแปลกใจว่าที่อย่างต่างเตียวต่างขึ้นหรือประตูเข้าวิหารมาอยู่ทางข้างนะครับทั้งที่ประตูโค้งเนี่ยอยู่ทางหน้านะครับปกติแล้วอันต่างขึ้นจะอยู่ตรงกับประตูโค้งอยู่ทางหน้าด้านนี้เนาะแต่อันนี้ด้านนี้ถูกปิดนะครับมีแนวของอันกำแพงอยู่แล้วก็มีต่างขึ้นอยู่ทางข้างอันนี้ก็แปลกดีนะครับบอกได้เจอที่ไหนเนาะมาเจอที่นี่นะครับแต่ว่าวัดพระองค์ดำนี่ก็กว้างอยู่นะครับเนาะเตียวไปนี่จัดกว้างจัดยาวเหมือนกันนะครับส่วนทางหน้านี่นะครับก็จะเป็นแต้นแก้วนะครับที่ค่อนข้างใหญ่นะครับกับวิหารเลยเพราะว่าอันก่อแต้นแก้วนี่จนขอบวิหารเลยนะครับก็ทำให้สามารถจะเตียวทะลุตรงแต้นแก้วนี้ไปได้ก็ผมก็เลยเดาว่าอันพระเปิ้นไทยเตียวขึ้นทางข้างนะครับมีขั้นใดไม้ปาดขึ้นมากันอย่างใดนะครับเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นอย่างอันเดาเอานะครับอันนี้เราบ่ได้เจอฐานเสานะครับแต่ว่าเจอร่องรอยนี่หน่อยๆนะครับเป็นรอยเป็นจุดๆเปิ้นทำไว้นะครับนี่อาจจะเป็นฐานเสาซึ่งเสานี้อาจจะเป็นเสาปูนก็เป็นเสาอันก่อดินกี้ขึ้นไปนี่ก็บ่ฮู้เหมือนกันนะครับเนาะจากป้ายนะครับจากป้ายชื่อนี่นะครับเราก็ลงไปทางใต้นะครับทางใต้นี่จะเป็นตำแหน่งของวัดพระเจ้าเมงลายนะครับ
สาเหตุที่ชื่อว่าวัดพระเจ้าเมงลายก็ตั้งตามชื่อของคนที่สร้างนะครับผู้ที่สร้างเวียงแห่งนี้ก็คือพระเจ้าเมงลายเนี่ยนะครับเนาะซึ่งอันเพิ่นได้สร้างได้ทำเวียงหรือเมืองแห่งนี้ขึ้นมานะครับเวียงกุมกามเนี่ยแปลงขึ้นมาก่อนเชียงใหม่ก่อนนะครับก่อนเมืองเชียงใหม่มาอยู่ที่นี่ได้เจริญรุ่งเรืองเป็นเมินแล้วครับถึงได้ไปสร้างเมืองเชียงใหม่สาเหตุที่ไปสร้างนี่หลายคนก็ว่าอันเพื่อหนีน้ำท่วมนะครับที่นี่น้ำท่วมเจือล่ำไปนะครับแล้วก็เลยหนีไปทางปูนเราก็มาดูนะครับที่นี่จะเห็นว่ามีฐานอาคารรูปร่างแปลกๆนะครับเนาะอันอย่างทางขวามือน่าจะเป็นสี่เหลี่ยมก็บ่ใช่นะครับเป็นล็อกงอกแงกนะมีอาคารอยู่แปลกๆแล้วก็แถมอาคารหมู่นี้อยู่ชิดๆกันนะครับผมก็โดยส่วนตัวก็บ่ฮู้จะเดาว่าเป็นอาคารอย่างนะครับเอาเป็นหอไตรเป็นอะไรอย่างไปก็แล้วกันนะครับเนาะเนี่ย2องค์นี่นะครับอยู่ชิดๆกันนะก็บอกว่าเป็นอนังนะครับแล้วก็อยู่หิมพระธาตุเนาะอันนี้จะเห็นว่าพระธาตุเนี่ยแยกออกมาจากตัวอันของอันพระวิหารนะครับแล้วส่วนพระวิหารเนี่ยก็จะมีทางเตียวน้อยๆสำหรับตู้เจ้าเตียวขึ้นอันไปบนวิหารนะครับเป็นทางแคบๆเลยนะครับเนาะเพื่อจะเตียวขึ้นไปบนวิหารนะครับเราก็ลองเตียวมาทางหน้าวิหารนะครับวิหารนี่หันหน้าไปทางวันออกซึ่งหันไปทางน้ำปิงเก่านะครับเพราะว่าปิงห่างนะครับเนาะปิงเก่าอยู่ตรงนี้เตียวจากนี้ไปก็สักมาถึง100 เมตรครับเนาะก็จะมีอันรางน้ำเก่าเป็นห้องว่าปิงห่างอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นการสัญจรเลยเอาหน้าวัดออกตรงนี้นะเพื่อนเดาก่อนว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ที่นี่นะครับอันเวียงกุมกามเนี่ยจะเห็นว่ามีแปลกอยู่อย่างก็คือว่าจะเห็นว่าห้าวบันไดอย่างนี้นะครับบ่มีพญานาคนะครับแต่จะเป็นก้นหอยกันเนี่ยเป็นส่วนนักส่วนปืนนี่ก็ปูด้วยอิฐนะครับฉาบด้วยปูนมาแน่ใจว่ามีลวดลายอย่างหรือเปล่านะครับเนาะมันเมินนานมาละนะครับอันนี้เขาก็จะเห็นว่ามันจะมีอันขั้นใดขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีโถงพักก่อนเนาะมีโถงพักแล้วก็ขึ้นไปบนวิหารครับแต่ที่นี่วัดอันวิหารนี่บ่หันมีร่องรอยของตำแหน่งเสานะครับซึ่งผมเดาว่าอาจจะเป็นเสาไม้ก็ได้เนาะอาจจะเป็นเสาไม้เอามาตั้งบนพื้นวิหารไปเลยอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เวลาล่วงเลยไปเสาไม้อย่างนี้ก็ผุพังไปนะครับก็บ่เหลือซากนะเหลือก็ดินกี่ไว้ส่วนขั้นใดทุกเจ้านี่ก็มีเพิกเดียวนะครับ มีก็เพิกทางใต้นะครับด้านทางเหนือนี่บ่มีนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นที่น่าสังเกตเห็นจังนะครับเนาะทุกเจ้าเตียวขึ้นจัดยากนะครับอันนี้กรีดนะเนาะแปลงมาให้ทุกเจ้าก็บ่แปลงให้กว้างๆแต่ก็วัดที่มันเขียมก็จะได้แต่เพื่อนบอกว่าที่นี่ค่อนข้างกว้างนะครับบริเวณของ2วัดนี้แต่แล้วบริเวณมันกว้างกว่านี้นักอยู่นะครับแต่การสำรวจก็ยังบ่ได้ครั่วถึงนะครับเนาะแต่เท่าที่ดูตอนนี้ดูด้วยสายตาก็จัดกว้างนะครับเนาะเขาก็ลงไปนะครับลงจากวิหารนะครับเขาก็นึกว่าถ้าเขาเป็นตู้เจ้านะครับเวลาขึ้นลงวิหารได้เบียดตัวเก่าลงมาอย่างนี้นะครับโอ้จัดกับเหมือนกันเนาะเตียวไปครับที่นี่ก็กว้างใหญ่อยู่นะครับเนาะยังมีเนินมีอะไรอย่างแหมหลายอย่างนะครับซึ่งเขาก็ยังขุดค้นได้กันบ่หมดเนาะครับสำหรับเวียงกุมกามนี่ถ้าขุดค้นไปหมดนี่เขาอาจจะเจออะไรอย่างที่เขายังบ่เจอแหมนักนะครับแล้วก็จะได้บอกถึงต้นตัวของคนสมัยโบราณเนาะครับก่อนที่จะมาเป็นเฮาในสมัยนี้นะครับเนาะเฮาคงต้องไปกันต่ออยู่นะครับก็ออกจากทางนี้ไปครับไปเข้าทางหลักแหมเตื้อเนาะจากที่ตะกี้นะครับทางเขาเข้ามาทางลักแล้วเขาก็ไปตามถนนเรื่อยๆนะครับนอกถนนเพิ่นนึงมีเส้นเดียวนะครับเขาก็จะไปโซดออกถนนสายเกาะกลางนะครับถนนสายเกาะกลางเนี่ยมันจะมาผ่านตัดนี้แต่เขาเลี้ยวซ้ายเลยนะครับเลี้ยวซ้ายมาเลยเขาก็จะเห็นวัดนะครับเจอวัดชื่อว่าวัดเจดีย์เหลี่ยมนะหรือวัดกูคำหลวงนะครับนอกกูคำหลวงเนี่ยนะครับวัดนี้เดิมก็เป็นวัดเก่าวัดเกี้ยนอยู่ในเวียงกุมกามเนี่ยนะครับเนาะแต่ประวัติก็ได้รับการบูรณะขึ้นมานะครับจนประเดี๋ยวนี้ก็ยังยืนหูบห่างให้เราได้ดูสวยงามได้นะครับเนาะยังใจการอยู่
วัดนี่ก็จัดงามนะครับตอนที่โควิดบอกมาหมู่คนจีนมาเนี่ยโอ้โหเขามาแอววัดเวียงกุมกามกันนี่นะครับเป็นลำรถนะครับเนาะคนมานักมาหลายมาแอวกอยนะครับโดยเฉพาะพระอุโบสถของเพื่อนนี่ก็จัดงามนะครับเนาะสันฐานออดตอดวะนะครับบ่ใหญ่บ่น้อยล้ำนะครับเนาะตั้งหน้าก็มีตัวมอมสีทองเลยนะครับเนาะที่นี่เพิ่นก็บ่ฮื้อไม่ยิงเข้าไปนะครับเพราะมีเป็นพัทธสีมาเนาะอันนี้เวลาเรามาดูนะครับก็จะเห็นว่าสัดส่วนของเปิ้นแล้วก็ไอ้ลวดลายที่ตกแต่งนี่ค่อนข้างจะงดงามนะครับถึงแม้ว่าจะทำมาใหม่แถมอย่างก็คือว่าตั้งหน้าเนี่ยบ่มีอันหนักนะครับว่าเป็นขั้นใดหนักนะครับเป็นอันมีเป็นตัวมอมนะครับตัวมอมมากราบอย่างไว้ก็บ่ฮู้นะครับเป็นจ่อไว้นะครับอันนี้เขาก็ลองขึ้นไปก้อยลวดลายเพิ่นดูเนาะครับเราก็จะเห็นว่าลายเนี่ยเป็นการแกะสลักไม้นะครับแล้วเป็นสีทองเหลี่ยมมาบนะครับเวลาแสงตะวันยามเจ้ามาต้องนี่มันจะงามนะครับเนาะลุ่งเรืองว่าจะเด้อลวดลายก็เป็นลายลายเมฆก็มีนะครับแล้วก็เป็นลายหมู่ดอกไม้นะครับพวกดอกพุตานเนี่ยเพื่อมาวางเครือกันนะครับเอาย้อนไปตั้งพระวิหารพ่องครับพระวิหารนี่ก็เป็นพระวิหารทรงล้านนานะครับเนาะหันหน้าไปทางวันออกนะครับหน้าบันอะไรอย่างนี้ก็จัดงามเป็นเทพนมเป็นรูปอะไรอย่างนะครับเป็นรูปพระเจ้าเนาะเราลองเข้าไปกอยนะครับในวิหารว่าเป็นจะใดเนาะครับเนาะในวิหารของเปิ้ลนี่ก็แดงปะลึงนะครับเนาะในวิหารของเปิ้ลนี่จัดงามนะครับปืนนี่ก็ปูพรมสีแดงนะครับปืนแท้ๆก็เป็นหินอ่อนนะครับเนาะแต่ว่าเปิ้ลปูพรมสีแดงเสาไม้อย่างนี้ก็เป็นสีแดงนะครับทำให้มันเปล่งตายเด้อเป็นสีแดงนี่นะครับเนาะคนจีนก็ชอบคนไทยก็ชอบอันเด้อบอกกองว่าเขาเข้ามานะครับเนาะทางซ้ายมือเนี่ยเขาก็จะหันแท่นธรรมาสนะครับเป็นธรรมาสทรงปราสาทแล้วก็เป็นแบบปิดนะครับจะเห็นว่ามีไม้ปิดอยู่เนี่ยนะครับเป็นธรรมาสแบบโบราณเลยนะครับอันนี้ก็ยังรักษาไว้จัดดีนะครับแล้วก็เรามาดูพระประธานครับพระประธานตั้งหลังเพิ่งก็เขียนเป็นรูปต้นโพอย่างนี้ครับใจวาดรูปเอาสมัยใหม่เนาะเพดานผนังอย่างกระจายวาดรูปเอาพระเปิ้นจัดงามนะครับแล้วก็โดยเฉพาะสัตพันธ์นี่นะครับสัตพันธ์เนี่ยครับหรือเชิงเตียนนะครับนะเชิงเตียน7 เล่มอยู่ตั้งหน้าพระเจ้านี่งามนะครับเนาะมาแถวนี้ละครับมาเติมบุญกันหน่อยนะครับเนาะร่วมการทำบุญทำทานนะครับบำรุงวัดวาอารามสาธุบุญด้วยกันนะครับสาธุครับทำบุญทำทานกันให้สบายใจแล้วเราออกมาดูตั้งนอกต่อนะครับตั้งนอกเนี่ยเขาก็จะหันว่าเปิ้นแปลงหอไตรปิฎกนะครับหอไตรนี่นะครับหอพระไตรปิฎกในจัดงามไว้หลังนึงนะครับตั้งลุ่มเป็นปูนตั้งบนเป็นไม้รู้สึกว่าจะเป็นพิมพ์นิยมของสมัยนี้นะครับพระตู้เจ้าในแปลงไม้เนี่ยมักจะแปลงอย่างอี้นะครับตั้งข้างๆนี่ก็จะมีศาลานะครับเป็นศาลาอเนกประสงค์2 ชั้นเนาะแปลงไว้จัดงามเหมือนกันนะครับลวดลายตั้งหน้านี่ก็เหมาะอยู่นะครับเนาะจากศาลาอเนกประสงค์นะครับเขาเตียวมาตั้งหลังพระวิหารนี่นะครับเนาะวังวิหารก็จะหันว่ามีพระพุทธรูปตั้งอยู่คล้ายๆกับแบบของพิมพ์ของโบราณเลยนะครับเนาะจะต้องมีตั้งไว้ตั้งหลังวิหารแล้วก็ต่อจากวิหารนี่ก็จะเป็นเจดีย์นะครับเจดีย์เหลี่ยมนะครับเนี่ยขึ้นชื่อนะมีชื่อเสียงลือชานะครับสำหรับเจดีย์เหลี่ยมนะของเวียงเชียงใหม่นี่เพราะมีตีเดียวเนี่ยนะครับเนาะเจดีย์เหลี่ยมนี่ก็จัดงามนะครับทั้งข้างๆก็มีประตูน้อยๆมีสิงตั้งอยู่นะครับมีหอเสื้อวัดเนาะที่สำคัญมีบ่อนะครับมีน้ำบ่อเนี่ยวัดไหนก็ต้องมีน้ำบ่อนะครับวัดโบราณเวลาแปลงวัดแปลงวาเพื่อต้องมีบ่อน้ำนะครับเพื่อเอาไว้ใจในการก่อสร้างใจในการอุปโภคบริโภคเนาะสำหรับพระธาตุองค์นี้นะครับเป็นพระธาตุเก่าแก่ขนาดนะครับแต่ว่าได้รับการบูรณะใหม่นะโดยคณะบดีข้าหบดีไม่ใช่คณะบดีข้าหบดีเจ้ายังเป็นเจ้าพม่านะครับอยู่ในเชียงใหม่คือหลวงโยนะครับเนาะหลวงโยนี่ก็มีคุณูปการสำหรับเมืองเชียงใหม่นักแก่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ลักษณะแล้วก็ลวดลายของพระธาตุองค์นี้นะครับจะเป็นออกพม่าสักน้อยนะครับเพราะว่าเจ้าสถาเพิ่นเป็นพม่านะครับเนาะจะพม่าจะไทยยังก็
ขอมีน้ำใจที่งดงามกดงามเหมือนกันหมดนะครับตัวองค์พระธาตุนี่ก็จะเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมจ้อนกันซ้อนกันขึ้นไปนะครับซ้อนกันเป็นจั่นแล้วก็สอบขึ้นไปนะครับเนาะแหลมขึ้นไปทางบนนะครับเนาะอันนี้ก็จัดงามนะครับอย่างไรก็ตามก็งามนะครับยังมีความงดงามอย่างมากเลยนะครับแต่ละจันก็มีซุ้มมีพระเจ้าอยู่นะครับเนาะเป็นองค์ไปซึ่งงานองค์พระเจ้านี่นะครับก็จะมีลักษณะเป็นพระพม่านะครับเนาะปั้นในแบบพม่านะพระพุทธรูปนี่จะเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นแบบพม่าหรืออาจจะเป็นแบบมอญนะครับมีลัดกราวนี่นะครับเหมือนคล้ายๆแบบของมอญนะครับเนาะนอกจากนี้องค์พระพุทธรูปทั้งหลายนี่ก็มีพระอิริยาบถที่แตกต่างกันนะครับอันนี้ก็แปลกดีนะองค์นี้นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าคออย่างนะครับเปิ้นอาจจะเป็นกำลังสอนอย่างอยู่นี่นะครับเนาะพระบาทก็อยู่บนดอกบัวนะครับเนาะเวลาเฮาก้อยวัดก้อยวาหมู่นี่นะครับแบบแผนการสร้างนี้มันอาจจะสะท้อนให้เห็นรูปของเวียนกุมกามที่เฮาก้อยมาก็ได้นะครับจากซากดินกีบักเก่าเนี่ยก็อาจจะทำให้ดูเหมือนเป็นวัดเป็นว่าอารามสวยงามนะครับแต่วันนี้ก็คงจะต้องบ่อิงก่อนนะครับคลิปหน้าก้อยว่ากันใหม่ในเส้นทางแห่งเส้นหนึ่งนะครับขอท่านโชคดีมีความสุขนะครับ